สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านในคืนที่แสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นเพียงแหล่งกำเนิดแสงเดียวในห้องนอนที่เงียบสงัดผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยตกอยู่ในสภาวะเดียวกันสภาวะที่ความอ้างว้างมันกัดกินหัวใจจนเราโหยหาใครสักคนที่อาจจะเป็นเพียงคนแปลกหน้าแต่กลับทำให้เรารู้สึกว่าโลกที่แสนเย็นชานี้ยังมีความหมายอยู่บ้าง เอกชายหนุ่มวัย 32 ปี ผู้ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการทำงานในออฟฟิศและกลับมานอนที่คอนโดเพียงลำพัง เขาก็เหมือนกับใครหลายคนที่เลือกจะเปิดแอปพลิเคชันหาคู่ขึ้นมาเพื่อระบายความเหงา นิ้วหัวแม่มือของเขาปัดผ่านใบหน้าของผู้คนมากมายไปทางซ้ายครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าริน ใบหน้าเรียวสวย ดวงตาที่ดูเศร้า แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น และรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างในโลกใบนี้ เอกตัดสินใจปัดขวา และไม่นานนัก เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น มันคือเสียงที่เปลี่ยนจังหวะหัวใจของเขาไปตลอดกาลเพราะรินกดยืนยันการจับคู่กับเขาเช่นกัน บทสนทนาเริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่าย รินไม่ได้ทักทายด้วยคำหวานที่ดูปลอมเปลือก แต่เธอถามเขาว่า วันนี้เหนื่อยไหมคะคำถามที่แสนธรรมดา แต่กลับกระแทกเข้าไปในใจของคนที่แบกโลกไว้ทั้งวันอย่างเอก เขาเริ่มพิมพ์เล่าเรื่องราวความเหนื่อยล้า ความกดดันจากที่ทำงาน และความฝันที่เขาไม่เคยบอกใคร รินรับฟังอย่างตั้งใจ เธอโต้ตอบด้วยคำพูดที่แสดงถึงความเข้าอกเข้าใจ วิเคราะห์ถึงความรู้สึกที่เขากำลังเผชิญได้อย่างแม่นยำจนเอกรู้สึกทึ่ง เขาเริ่มคิดในใจว่า นี่อาจจะเป็นพรหมลิขิตที่เทคโนโลยีหยิบยื่นมาให้ในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด ความสัมพันธ์ในโลกเสมือนจริงดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ทุกเช้าเอกจะตื่นมาพร้อมกับข้อความทักทายที่ทำให้เขายิ้มได้ และทุกคืนเขาก็จะหลับไปพร้อมกับเสียงของเธอที่คุยกันผ่านสายโทรศัพท์ รินเล่าว่าเธอทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนส่วนตัว ชีวิตของเธอดูดี มีไลฟ์สไตล์ที่น่าอิจฉา แต่เธอกลับบอกว่าสิ่งที่เธอขาดหายไปคือเพื่อนคู่คิดที่คุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนเอก เอกเริ่มถลำลึกเข้าไปในบ่วงแห่งความรู้สึกนี้โดยไม่รู้ตัวเลยว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ และถ้อยคำที่อาบไปด้วยน้ำผึ้งนั้น มีเงาบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังม่านมืดมิดที่เขามองไม่เห็น และเขากำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในกับดักนั้นอย่างเต็มใจ หลังจากที่รินก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเอกทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นสีชมพูไปเสียหมดความอ้างว้างที่เคยเป็นเหมือนเมฆหมอกปกคลุมใจได้จางหายไปแทนที่ด้วยความตื่นเต้นและการรอคอยในบทสนทนาครั้งล่าสุดรินเริ่มเปิดใจถึงความสำเร็จของเธอมากขึ้นเธอเล่าเรื่องการขยายพอร์ตการลงทุนที่ทำให้เธอมั่นคงในทุกวันนี้พร้อมกับส่งรูปภาพการใช้ชีวิตในร้านอาหารหรูหรือทริปท่องเที่ยวต่างประเทศมาให้เอกดูบ่อยขึ้นเอกไม่ได้รู้สึกอิจฉาแต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองช่างด้อยค่าเมื่อเทียบกับผู้หญิงที่แสนเพียบพร้อมคนนี้รินสังเกตเห็นความเงียบของเอกผ่านตัวอักษรเธอจึงรีบปลอบโยนด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่าเรื่องเงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในความสัมพันธ์หรอกนะคะเอกแต่มันคือการที่เรามีความมั่นคงพอที่จะดูแลกันและกันในอนาคตได้ต่างหากรินอยากให้เราสองคนมีความสุขแบบนี้ไปนานๆไม่อยากให้เอกต้องมานั่งทำงานหามรุ่งหามค่ำจนไม่มีเวลาให้ตัวเองแบบนี้คำพูดของเธอช่างดูหวังดีและเต็มไปด้วยความห่วงใยมันทำให้เอกรู้สึกว่ารินไม่ได้มองเขาแค่คนคุยชั่วคราวแต่เธอกำลังมองไปถึงอนาคตร่วมกับเขาจนกระทั่งเย็นวันหนึ่งรินส่งภาพหน้าจอที่เป็นกราฟตัวเลขสีเขียววิ่งขึ้นลงดูซับซ้อนมาให้เอกเธอถามเขาด้วยท่าทีทีเล่นทีจริงว่าวันนี้รินเพิ่งทำกำไรได้นิดหน่อยพอเป็นค่าขนมเอกอยากลองให้รินช่วยสอนดูไหมคะเผื่อเอกจะมีรายได้เสริมเอาไว้ไปเที่ยวด้วยกันในวันที่เราเจอกันจริงๆคำว่าวันที่เราเจอกันจริงๆมันเหมือนกุญแจที่ไขความระแวงของเอกให้หลุดลอยไปเขารู้สึกว่าการลงทุนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือการลงทุนเพื่อความสัมพันธ์ของเขากับเธอเอกเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าหากเขาปฏิเสธเขาจะดูเป็นคนขลาดกลัวในสายตาผู้หญิงที่เขาเริ่มจะรักคนนี้หรือเปล่ารินไม่ได้กดดันเธอเพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่สวยงามเธอใช้จิตวิทยาในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายเลือกเองแต่ในความเป็นจริงเอกกำลังเดินตามเส้นได้ที่เธอขึงไว้ในความมืดอย่างช้าๆโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเงินจำนวนแรกที่เขากำลังจะโอนออกไปนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขในบัญชีแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียที่เขาอาจจะไม่มีวันเรียกคืนกลับมาได้และปมที่รินทิ้งไว้ในใจของเขาก็กำลังจะเริ่มกระชากตัวตนของเขาทีละนิด
ความลังเลใจของเอกในคืนนั้นดูเหมือนจะเป็นกำแพงด่านสุดท้ายที่เขาสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองแต่มันช่างเป็นกำแพงที่เปราะบางเหลือเกินเมื่อเจอกับคลื่นความหวานที่รินส่งมาผ่านข้อความเสียงปลายนิ้วที่เคาะลงบนหน้าจอโทรศัพท์ในความมืดกลายเป็นเสียงที่ดังก้องที่สุดในความรู้สึกของเขารินไม่ได้ขยันขยอให้เขาลงทุนด้วยเงินก้อนโตเธอเริ่มจากจุดที่เขาสบายใจที่สุดเธอบอกกับเขาว่าลองดูแค่เศษเงินที่เอกใช้ซื้อกาแฟในแต่ละวันก็ได้ค่ะรินแค่อยากให้เอกเห็นภาพว่าเงินมันทำงานแทนเราได้ยังไงไม่ต้องโอนให้รินนะแต่รินจะสอนให้เอกเปิดบัญชีเองในระบบที่รินใช้อยู่คำว่าไม่ต้องโอนให้รินมันเหมือนยาสลบที่ทำให้ความระแวงของเขามอดดับลงเอกตัดสินใจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามที่เธอบอกหน้าตาของมันดูทันสมัยและน่าเชื่อถือจนเขาไม่ได้เฉลียวใจเลยว่านี่คือโลกจำลองที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเขาโดยเฉพาะเขาโอนเงินก้อนแรกไปเพียงไม่กี่พันบาทเพียงเพื่อจะลองเชิงตามคำแนะนำของเธอและเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาตัวเลขในหน้าจอจากหลักพันก็ขยับขึ้นเป็นกำไรหลักร้อยความรู้สึกตอนนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือความรู้สึกของการเป็นผู้ชนะเอกรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นมาทันทีและที่สำคัญที่สุดคือเขารู้สึกว่าเขามีเรื่องที่เชื่อมโยงกับรินได้ลึกซึ้งกว่าเดิมเขาเริ่มจินตนาการไปถึงวันที่เขาสามารถลาออกจากงานประจำมานั่งดูตัวเลขพวกนี้ข้างๆเธอในร้านกาแฟบรรยากาศดีๆสักแห่งรินฉลองความสำเร็จเล็กๆของเอกด้วยคำชมที่ทำให้เขาตัวลอยเขาเรียกเขาว่าคนเก่งและเริ่มเล่าถึงโครงการใหญ่ที่เธอกำลังจะทำซึ่งมันจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิงเธอใช้จิตวิทยาการดึงความลับมาแชร์เพื่อให้เอกรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษที่ได้รับรู้เรื่องสำคัญนี้รินบอกว่าปกติรินไม่บอกเรื่องนี้กับใครเลยนะคะแม้แต่คนในครอบครัวแต่สำหรับเอกรินรู้สึกว่าเราเป็นคนคนเดียวกันเอกเริ่มตกตะกอนในใจว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักแต่มันคือการสร้างอนาคตร่วมกันอย่างที่เขาไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนแต่ท่ามกลางความตื่นเต้นนั้นมีเพียงความเงียบงันของห้องนอนที่ดูเหมือนจะพยายามเตือนเขาอยู่ลึกๆความสำเร็จที่ได้มาง่ายเกินไปมักจะมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอเอกยังไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังถูกจูงมือเดินเข้าไปในเขาวงกฏที่ทางออกถูกปิดตายไว้แล้วและรินที่เขาเห็นว่าเป็นแสงสว่างแท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพียงเงาสะท้อนของความโลภที่เธอกำลังใช้มันเป็นเหยื่อล่อเพื่อกระชากหัวใจและทุกอย่างที่เขาเกลียดกลัวออกมาแฉให้โลกเห็นภายหลังม่านผืนนี้ความหอมหวานของกำไรก้อนเล็กๆในพาร์ทที่แล้วกลายเป็นสารเสพติดที่ทำให้เอกเริ่มมองหาโอกาสที่ใหญ่กว่าเดิมในทุกเช้าที่เขาตื่นมาสิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การล้างหน้าแต่คือการเปิดหน้าจอเพื่อดูผลกำไรที่เพิ่มขึ้นเพียงปลายนิ้วสัมผัสรินเริ่มเปลี่ยนจังหวะการสนทนาจากการปลอบประโลมเป็นการวางแผนอนาคตที่ดูจริงจังขึ้นเธอเริ่มส่งภาพบ้านในฝันภาพรถยนต์ที่เธออยากจะซื้อและภาพทริปท่องเที่ยวต่างประเทศที่เธอวางแผนจะพาเขาไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเอกฟังคำบรรยายถึงลมหนาวในยุโรปและมื้ออาหารค่ำใต้แสงเทียนผ่านสายโทรศัพท์จนเขาสามารถดมกลิ่นความสุขนั้นได้จริงๆแม้ว่าตัวเขาจะยังนั่งอยู่ในห้องเช่าแคบๆก็ตามแต่แล้วรินก็เริ่มทิ้งระเบิดความกังวลใส่เขาด้วยน้ำเสียงที่ดูเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัดเธอเล่าว่าตอนนี้มีช่องโหว่ของตลาดที่เรียกว่าโอกาสทองซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวในรอบหลายปีมันคือการทำกำไรแบบทวีคูณแต่เงื่อนไขคือต้องใช้เงินวางหลักประกันที่สูงกว่าเดิมรินบอกว่าเธอเอาเงินเก็บทั้งหมดของเธอลงไปในนี้แล้วและเธอกลัวเหลือเกินว่าถ้าเอกไม่รีบคว้าโอกาสนี้ไว้เราสองคนอาจจะต้องรอไปอีกนานกว่าจะได้ใช้ชีวิตคู่แบบที่เราฝันกันไว้ความกลัวที่จะสูญเสียโอกาสสำคัญหรือที่เรียกว่าแรงกดดันจากความเสียดายถูกนำมาใช้กับเอกอย่างแยบยลเอกเริ่มคำนวณเงินในบัญชีออมทรัพย์ที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตเงินก้อนนั้นถูกวางไว้สำหรับยามเกษียณหรือเหตุฉุกเฉินแต่คำว่าเพื่อเราสองคนของรินมันมีน้ำหนักมากกว่าทุกอย่างในโลกเขาพยายามตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันเสี่ยงไปไหมแต่รินก็มักจะมีคำตอบที่เตรียมไว้แล้วเสมอเธอส่งหลักฐานการถอนเงินหลักแสนของเธอให้เขาดูเพื่อยืนยันว่าระบบนี้มันถอนได้จริงและปลอดภัยการเห็นคนที่เราเชื่อใจทำสำเร็จไปก่อนมันทำให้กำแพงความกลัวพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเขาเริ่มรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำตอนนี้เขาจะเป็นผู้ชายที่แย่มากที่ทิ้งให้ผู้หญิงที่เขารักต้องสูญเสียโอกาสไปคนเดียว
ในคืนที่เขากำลังจะตัดสินใจโอนเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตรินไม่ได้เร่งรัดแต่เธอเลือกที่จะเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตของเธอให้เขาฟังเธอเล่าว่าเธอเคยถูกหลอกและผิดหวังมามากแค่ไหนจนกระทั่งมาเจอเอกที่ทำให้เธอเชื่อมั่นในความรักอีกครั้งการแสดงความอ่อนแอของรินทำให้เอกรู้สึกว่าเขาต้องเป็นฮีโร่ที่จะปกป้องเธอและวิธีเดียวที่จะปกป้องอนาคตของเราคือการเดินหน้าต่อในเกมนี้เอกสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะกดปุ่มยืนยันการโอนเงินจำนวน7หลักออกไปโดยที่เขาไม่ได้สังเกตเลยว่าปลายสายที่ดูเหมือนจะสั่นเครือด้วยความซึ้งใจของรินนั้นมีรอยยิ้มที่เย็นเยือกซ่อนอยู่ในความเงียบและความว่างเปล่าที่เขากำลังจะเผชิญมันใหญ่กว่าที่เขาจะจินตนาการได้ในพาร์ทต่อไปหลังจากที่นิ้วของเอกกดยืนยันการโอนเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตออกไปความรู้สึกแรกที่เข้ามากระแทกใจไม่ใช่ความกลัวแต่มันคือความโล่งใจอย่างประหลาดเหมือนเขาก็แค่ส่งต่อภาระความคาดหวังไปให้กับโชคชะตาและแน่นอนว่าในโลกสมมุติที่รินสร้างขึ้นโชคชะตามักจะใจดีเสมอเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาตัวเลขในบัญชีในแอปพลิเคชันนั้นก็พุ่งสูงขึ้นจนทำให้เขาตาพร่าจากหลักล้านกลายเป็น3 ล้านในชั่วข้ามคืนเอกนั่งจ้องหน้าจอนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บหน้าอกเขาเริ่มคำนวณในหัวว่าเงินจำนวนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปได้ขนาดไหนเขาจะซื้อบ้านให้แม่จะลาออกจากงานที่น่าเบื่อและที่สำคัญที่สุดเขาจะพิสูจน์ให้รินเห็นว่าเขามีดีพอที่จะยืนเคียงข้างเธอในสายคืนนั้นเสียงของรินดูสดใสและตื่นเต้นยิ่งกว่าทุกครั้งเธอบอกกับเอกว่ารินดีใจกับเอกที่สุดเลยค่ะเห็นไหมว่ารินบอกแล้วว่าเอกทำได้ตอนนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรอีกแล้วนะเรามาวางแผนเรื่องทริปญี่ปุ่นเดือนหน้ากันดีไหมคะรินอยากไปดูซากุระกับเอกจริงๆคำพูดเหล่านั้นเหมือนน้ำทิพย์ที่ฉโลมใจคนอ้างว้างเอกเริ่มเชื่ออย่างสนิทใจว่านี่คือรางวัลของความกล้าหาญเขาเริ่มใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตมากขึ้นเริ่มสั่งของฟุ่มเฟือยมาประดับห้องเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นเศรษฐีใหม่ที่มีเงินเก็บหลักล้านรออยู่ในระบบแต่แล้วความเงียบสงัดของยามเช้าวันหนึ่งก็ทำให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติเอกพยายามจะลองถอนเงินออกมาเพียงแค่หลักหมื่นเพื่อมาจ่ายค่าบัตรเครดิตที่เขาเพิ่งรูดไปแต่ระบบกลับขึ้นข้อความตัวสีแดงที่เขียนว่าการถอนเงินล้มเหลวกรุณาติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าเอกรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่คอเขาพยายามกดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ผลลัพธ์ยังเหมือนเดิมเขาตัดสินใจทักไปหารินด้วยมือที่สั่นเทารินตอบกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวลเธอบอกว่าเธอเองก็กำลังเจอปัญหาเดียวกันและดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดเอกเริ่มรู้สึกถึงไอเย็นที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาในหัวใจบรรยากาศรอบตัวที่เคยดูสดใสกลับเริ่มมืดมนลงอย่างกระทันหันและเขากำลังจะได้เรียนรู้ว่าประตูของเขาวงกตนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เดินออกไปได้ง่ายๆอย่างที่เขาคิดไว้แต่แรกความกังวลเริ่มเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนกเมื่อรินส่งภาพบันทึกหน้าจอการคุยกับฝ่ายบริการลูกค้ามาให้เอกดูในนั้นระบุว่าเนื่องจากบัญชีของเอกมีการทำกำไรที่สูงเกินไปในระยะเวลาอันสั้นระบบจึงทำการระงับการถอนเพื่อตรวจสอบการฟอกเงินและวิธีเดียวที่จะปลดล็อกได้คือเอกต้องจ่ายภาษีเงินได้ล่วงหน้าเป็นจำนวน 15% ของยอดเงินทั้งหมดในบัญชีเอกนั่งซุดลงบนโซฟาตัวเลข 15% จากเงิน3 ล้านมันคือเงินหลายแสนบาทซึ่งตอนนี้เขาไม่เหลือเงินในบัญชีออมทรัพย์แม้แต่บาทเดียวเพราะเขาลงไปกับโอกาสทองจนหมดสิ้นแล้วรินโทรมาหาเขาพร้อมเสียงสะอื้นเธอเล่าว่าเงินของเธอเองก็ติดอยู่ในนั้นหลายล้านเหมือนกันและเธอกำลังพยายามหาทางกู้ยืมเงินจากเพื่อนมาจ่ายค่าภาษีนี้เพื่อให้เงินทั้งหมดถูกปล่อยออกมาเธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าเอกคะรินขอโทษจริงๆที่พาเอกมาเจอเรื่องแบบนี้รินไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เลยถ้าเราหาเงินก้อนนี้มาจ่ายไม่ได้เงินทั้งหมดที่เราทำมามันจะกลายเป็นศูนย์และบัญชีจะถูกปิดถาวรภายใน48 ชั่วโมงการเห็นผู้หญิงที่เขารักร้องไห้และโทษตัวเองทำให้สัญชาตญาณของการเป็นผู้ปกครองในตัวเอกทำงานหนักขึ้นเขาไม่ได้มองว่านี่คือกลลวงแต่มองว่านี่คืออุปสรรคที่เขาต้องข้ามไปให้ได้เพื่อรักษารินและอนาคตของเขาเอาไว้
จิตวิทยาของการถูกบีบด้วยเงื่อนไขเวลาหรือที่เรียกว่าการสร้างสภาวะฉุกเฉินปลอมๆทำให้เอกไม่มีเวลาหยุดคิดอย่างรอบคอบรินเริ่มเสนอทางออกที่ดูเหมือนหวังดีเธอบอกว่าเธอหาเงินมาได้ส่วนหนึ่งแล้วและถ้าเอกพอจะหามาได้อีกสักครึ่งหนึ่งเธอก็จะช่วยเอาไปรวมกันเพื่อจ่ายให้ระบบก่อนเอกเริ่มมองไปที่สินทรัพย์ชิ้นสุดท้ายที่เขามีนั่นคือรถยนต์ที่เขาเพิ่งผ่อนจบและใบตราสารหนี้ที่เขาเก็บไว้เป็นเงินสำรองสุดท้ายของครอบครัวรินไม่ได้บังคับให้เขาขายแต่เธอพูดพร่ำถึงความฝันที่เราจะไปดูซากุระด้วยกันความฝันที่ตอนนี้ถูกขั้นกลางด้วยกำแพงเงินเพียงไม่กี่แสนบาทในความสลัวของห้องนอนเอกมองไปที่รูปถ่ายของรินในโทรศัพท์ความสวยงามของเธอยังคงดูบริสุทธิ์ในสายตาของเขาตัดสินใจโทรหาเต็นท์รถมือสองในทันทีความคิดที่จะถูกหลอกไม่ได้หลุดเข้ามาในหัวของเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะความโลภและความรักมันได้บดบังความจริงไปจนหมดสิ้นเขาไม่รู้เลยว่าการยอมเฉือนเนื้อตัวเองครั้งนี้ไม่ใช่การซื้อทางออกแต่มันคือการปูพรมแดงให้กับผู้ล่าที่กำลังรอจังหวะสุดท้ายเพื่อจะหายตัวไปในกลีบเมฆและสิ่งที่เขากำลังจะทำในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตที่เขาจะไม่มีวันลืมไปจนตายเสียงปากกาที่ตลบลงบนเอกสารซื้อขายรถยนต์ดังก้องอยู่ในหูของเอกมากกว่าครั้งไหนๆมันไม่ใช่แค่การขายรถแต่มันคือการขายความภาคภูมิใจที่เขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตลอดหลายปีที่ทำงานมาบรรยากาศในเต็นท์รถมือสองวันนั้นดูเทาหม่นและอึดอัดกลิ่นเบาะหนังเก่าๆและเสียงพัดลมเพดานที่หมุนวนอย่างเหนื่อยล้ายิ่งตอกย้ำความรู้สึกสมเพชตัวเองที่เขากำลังเผชิญเจ้าของเต็นท์รถมองหน้าเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยเขาถามเอกว่าร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอถึงยอมขายในราคาที่ถูกกดขนาดนี้เอกได้แต่พยักหน้าเงียบๆในหัวของเขาไม่ได้คิดถึงมูลค่าของรถที่หายไปเลยแต่เขากลับเห็นเพียงใบหน้าของรินที่กำลังร้องไห้และความฝันเรื่องซากุระที่ญี่ปุ่นที่เธอมั่นสัญญาไว้เมื่อเงินก้อนสุดท้ายจากการขายรถและถอนใบตราสารหนี้โอนเข้าบัญชีเอกไม่รอช้าที่จะโอนมันต่อไปยังระบบแอปพลิเคชันนั้นทันทีเขาแจ้งรินด้วยความตื่นเต้นว่าเขามีเงินจ่ายค่าภาษีแล้วนะรินตอบกลับมาด้วยข้อความที่ดูตื้นตันใจอย่างที่สุดเธอบอกว่าเอกคือฮีโร่ของเธอจริงๆและเธอสัญญาว่าถ้าเงินทั้งหมดถูกถอนออกมาได้เธอจะคืนเงินส่วนของรถให้เอกเป็นอันดับแรกแต่ความดีใจนั้นกลับอยู่ได้ไม่นานเมื่อเขากดแจ้งถอนเงินอีกครั้งหน้าจอเดิมที่เคยขึ้นคำว่าล้มเหลวกลับเปลี่ยนเป็นข้อความใหม่ที่ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นระบบแจ้งว่าบัญชีของเขาถูกยกระดับเป็นสมาชิกระดับพิเศษโดยอัตโนมัติเนื่องจากมียอดเงินหมุนเวียนสูงและจำเป็นต้องโอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนเพิ่มอีก100,000 บาทเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเจ้าของบัญชีตัวจริงความรู้สึกเหมือนถูกตบหน้ากลางสี่แยกมันเป็นแบบนี้นี่เองเอกเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอกเขาทักไปหารินด้วยอารมณ์ที่เริ่มคุมไม่อยู่แต่รินกลับตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ดูอ่อนแรงและแตกสลายยิ่งกว่าเดิมเธอบอกว่าเธอเพิ่งหน้ามืดล้มลงในห้องน้ำเพราะความเครียดและตอนนี้เธอกำลังอยู่ที่โรงพยาบาลรินส่งรูปสายน้ำเกลือที่ติดอยู่กับข้อมือเรียวเล็กของเขาพร้อมกับข้อความว่ารินขอโทษที่รินช่วยอะไรเอกไม่ได้เลยในตอนนี้รินเป็นภาระของเอกใช่ไหมคะจิตวิทยาการสร้างความรู้สึกผิดถูกนำมาใช้กับเอกอีกครั้งแทนที่เขาจะโกรธที่ระบบมีปัญหาเขากลับต้องมานั่งปลอบใจผู้หญิงที่กำลังป่วยและนั่นทำให้เขามองข้ามความผิดปกติทั้งหมดไปเพียงเพราะคำว่าสงสารและคำว่ารักที่รินขีดเขียนขึ้นมาหลังม่านแห่งการหลอกลวงนี้ความสับสนโอลหม่านในจิตใจของเอกทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งแต่มันไม่ใช่สายจากรินมันคือสายจากแม่ของเขาที่อยู่ต่างจังหวัดแม่โทรมาถามด้วยน้ำเสียงสดใสว่าเงินออมที่เอกเคยบอกว่าจะเก็บไว้ซ่อมบ้านในปีหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแม่เห็นว่าหลังคาเริ่มรั่วแล้วเลยอยากจะปรึกษาคำถามที่แสนธรรมดาจากคนเป็นแม่กลับกลายเป็นลิ่มที่ตอกย้ำลงไปบนแผลใจของเอกอย่างจังเขากลืนน้ำลายอึกใหญ่ก่อนจะฝืนตอบออกไปด้วยน้ำเสียงที่ดูปกติที่สุดว่าเงินยังอยู่ดีครับแม่แต่ช่วงนี้งานยุ่งเดี๋ยวเอกค่อยโทรหาใหม่นะเขาชิงตัดสายไปก่อนที่แม่จะจับสังเกตได้ว่าลูกชายของเธอกำลังมือสั่นและน้ำตาคลอเบ้า
ในห้องเช่าที่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่รถยนต์สักคันจอดอยู่ข้างล่างเอกนั่งอยู่ท่ามกลางกองขยะจากอาหารสำเร็จรูปที่เขาซื้อมากินเพื่อประหยัดเงินความคิดของเขาเริ่มหมุนวนเป็นวงกลมการวิเคราะห์ทางจิตวิทยาบอกเราว่าคนที่เสียไปมากขนาดนี้มักจะเกิดภาวะที่ไม่ยอมรับความจริงและจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อกู้คืนสิ่งที่เสียไปเพื่อไม่ให้ตัวเองดูเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นเอกเริ่มมองหาแหล่งเงินใหม่เขาเริ่มแชทไปหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันมานานเพื่อขอยืมเงินสั้นๆโดยอ้างว่าต้องใช้รักษาพยาบาลด่วนความซื่อสัตย์ที่เขาเคยมีมาตลอดชีวิตเริ่มพังทลายลงเพราะความรักที่ไม่มีตัวตนจริงในขณะที่เขากำลังรอการตอบกลับจากเพื่อนรินก็โทรเข้ามาหาเขาอีกครั้งเสียงของเธอดูแหบแห้งและอ่อนเพลียเธอเล่าว่าคุณหมอบอกว่าเธอพักผ่อนน้อยเกินไปและมีความดันโลหิตสูงรินรำพึงรำพันว่าถ้าเธอไม่ได้เงินก้อนนั้นออกมาเธอคงไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลและคงต้องปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ต่อไปเอกรู้สึกเหมือนถูกบีบคอด้วยความรับผิดชอบที่เขาสร้างขึ้นมาเองเขาบอกรินว่าไม่ต้องห่วงนะเขาจะหาทางเอาเงิน100,000 บาทนั้นมาให้ได้รินขอบคุณเขาด้วยคำว่ารักที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีความหมายขึ้นมาอีกครั้งแม้ในใจลึกๆเขาจะเริ่มได้ยินเสียงเตือนที่แผ่วเบาจากสัญชาตญาณตัวเองบ้างแล้วก็ตามระหว่างที่เขานั่งพักสายตาอยู่ที่โต๊ะทำงานในออฟฟิศเพื่อนร่วมงานข้างๆกำลังดูข่าวในโทรทัศน์และพูดคุยกันถึงเรื่องแก๊งต้มตุ๋นทางแอปหาคู่ที่เพิ่งถูกจับได้เพื่อนคนนั้นหันมาถามเอกว่าเอกเห็นข่าวนี้ยังโหหลอกคนไปตั้งหลาย10 ล้านเลยนะใช้รูปผู้หญิงสวยๆมาหลอกให้รักแล้วให้ลงทุนแบบนี้เป๊ะเลยวินาทีนั้นเอกรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไปชั่วขณะหัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอกเขาพยายามฝืนยิ้มและตอบกลับไปว่าหรอน่ากลัวเนอะแต่ในหัวของเขาเริ่มมีภาพรินสลับกับภาพข่าวในทีวีแสงไฟในห้องทำงานที่เคยสว่างกลับดูสลัวและน่าขนลุกขึ้นมาทันทีและนั่นคือครั้งแรกที่เขากล้าตั้งคำถามกับตัวเองว่าหรือรินที่เขารักจะเป็นเพียงใครบางคนที่ซ่อนอยู่หลังม่านที่เขากำลังจะเปิดออกในพาร์ทต่อไปเสียงรายงานข่าวจากโทรทัศน์ในออฟฟิศยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเอกเหมือนเสียงระฆังเตือนภัยที่ดังระรัวคำว่าแกงต้มตุ๋นและหลอกให้รักเพื่อลงทุนมันวนเวียนอยู่ในความคิดของเขาจนแทบจะไม่มีสมาธิทำงานมือของเขาที่สั่นเทาค่อยๆเปิดแอปพลิเคชันค้นหารูปภาพในอินเทอร์เน็ตเขาตัดสินใจนำรูปภาพโปรไฟล์ของรินรูปที่เขาเคยใช้จ้องมองเพื่อเติมกำลังใจในทุกคืนลองสแกนลงไปในโลกออนไลน์เพื่อหาคำตอบที่เขาแอบกลัวมาตลอดหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเมื่อหน้าจอแสดงผลออกมารูปภาพใบหน้านั้นไม่ได้ชื่อรินแต่เป็นรูปของนางแบบชาวต่างชาติที่มีผู้ติดตามนับแสนคนรูปที่เธอส่งมาให้เขาดูว่ากำลังนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลก็เป็นเพียงรูปภาพจากกระทู้เก่าๆในบอร์ดสาธารณะแห่งหนึ่งความจริงเริ่มฉีกกระชากม่านลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมาทีละชิ้นเอกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาทับตัวเขาลมหายใจของเขาติดขัดและความร้อนเผาเริ่มล้นที่ขอบตามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหลักล้านที่หายไปแต่มันคือความเชื่อใจและความรักที่เขาเทให้คนคนหนึ่งยังหมดหัวใจกลับกลายเป็นเพียงตัวเลขและรอยยิ้มปลอมๆเขารีบพิมพ์ข้อความไปหารินด้วยอารมณ์ที่พุ่งพล่านเขาถามเธอว่ารูปพวกนี้คืออะไรรินคือใครกับแน่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาไม่ใช่คำขอโทษรินตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงในข้อความเสียงที่ดูเย็นชาและตัดพ้อเธอถามเขากลับว่าเอกไม่เชื่อใจรินขนาดนี้เหรอคะรินยอมรับว่ารินใช้รูปคนอื่นเพราะรินไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองรินกลัวว่าถ้าเอกเห็นตัวจริงแล้วเอกจะไม่รักรินแต่ความรู้สึกที่รินมีให้เอกมันคือเรื่องจริงนะคะจิตวิทยาการปัดความผิดให้กลายเป็นความผิดของอีกฝ่ายถูกนำมาใช้เพื่อสะกดให้เอกรู้สึกผิดที่ไปสงสัยเธอรินเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นผ่านสายโทรศัพท์บอกว่าเธอกำลังเจ็บปวดทั้งกายและใจและตอนนี้เธอก็ไม่มีใครเหลือแล้วนอกจากเขาในวินาทีนั้นเอกตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าการปฏิเสธความจริงเพื่อรักษาความหวังแม้หลักฐานจะคาตาแต่ใจของเขากลับเลือกที่จะเชื่อความโกหกที่สวยงามมากกว่าความจริงที่เจ็บปวดรินทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าเอกอยากพิสูจน์ความรักครั้งสุดท้ายก็แค่ช่วยโอนเงินยืนยันตัวตนก้อนนั้นมา
แล้วรินจะยอมมาหาเอกที่คอนโดทันทีหลังจากออกจากโรงพยาบาลเพื่อให้เอกได้เห็นตัวจริงของเธอปมที่รินทิ้งไว้มันคือการเอาความใกล้ชิดมาเป็นเดิมพันและเขากำลังจะเดินไปหาความว่างเปล่าที่มีราคาแพงที่สุดในชีวิตในไม่ช้าหลังจากบทสนทนาที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและการปัดความผิดในพาร์ทที่แล้วเอกนั่งนิ่งอยู่ในความมืดภายในห้องพักที่ดูอ้างว้างกว่าที่เคยเขามองดูโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ตรงหน้าเหมือนมันเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุคำมั่นสัญญาของรินที่จะมาหาเขาที่คอนโดเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่เขาพยายามจะคว้าไว้แม้ลึกๆในใจจะรู้ดีว่ามันเป็นไปได้ยากเพียงใดก็ตามความขัดแย้งในใจของเขาตอนนี้มันรุนแรงจนเขาเริ่มมีอาการนอนไม่หลับร่างกายของเขาสู้ผอมลงและดวงตาที่เคยสดใสกลับหม่นแสงลงอย่างเห็นได้ชัดในระหว่างที่เขากำลังสับสนมีข้อความทักเข้ามาในสื่อสังคมออนไลน์ของเขาจากบุคคลนิรนามคนหนึ่งข้อความนั้นสั้นแต่ทรงพลังจนทำให้เขาต้องเด้งตัวขึ้นมาอ่านคุณคือคนที่กำลังคุยกับผู้หญิงชื่อรินในแอปหาคู่ใช่ไหมครับเอกรีบพิมพ์ถามกลับไปทันทีว่าคุณเป็นใครคนปลายทางตอบกลับมาว่าเขาคือหนึ่งในเหยื่อที่เคยโดนผู้หญิงคนนี้หลอกด้วยวิธีการเดียวกันเป๊ะทั้งเรื่องการลงทุนทั้งเรื่องเข้าโรงพยาบาลและสุดท้ายเธอก็จะหายตัวไปหลังจากได้เงินก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายเอกรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตไปทั้งตัวเขาพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือคนนี้อาจจะเป็นพวกหวังร้ายแต่เมื่อคนแปลกหน้าคนนั้นส่งภาพประวัติการโอนเงินและข้อความที่รินเคยส่งให้เขาดูมันกลับเหมือนกับข้อความที่เอกได้รับไม่มีผิดเพี้ยนแม้กระทั่งคำบอกรักและคะแนนความสงสารที่เธอใช้เรียกคะแนนความเห็นใจเอกนั่งสั่นไปทั้งตัวความหวังที่เคยเป็นแสงรำไรมอดดับลงสนิทในทันทีเขาเริ่มตระหนักว่าเงิน3 ล้านในหน้าจอแอปพลิเคชันนั้นไม่มีอยู่จริงมันเป็นเพียงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกตั้งค่ามาเพื่อปั่นหัวเขาให้หลงระเริงไปกับตัวเลขสมมุติความเจ็บปวดจากการถูกหลอกโดยคนที่เขาคิดว่าจะฝากชีวิตไว้ด้วยมันรุนแรงจนเขาอยากจะกรีดร้องออกมาให้สุดเสียงในขณะที่เขากำลังจมอยู่กับความเสียใจเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันหาคู่ก็ดังขึ้นอีกครั้งรินส่งข้อความมาเร่งรัดเรื่องเงิน100,000 บาทโดยบอกว่าตอนนี้อาการของเธอเริ่มทรุดลงและเธอต้องการเงินมาจ่ายค่ารักษาด่วนที่สุดหากเอกไม่ช่วยในตอนนี้เธออาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าเขาอีกเลยความกดดันทางจิตวิทยาครั้งนี้มันไม่ได้มาในรูปแบบของความรักอีกต่อไปแต่มันคือการข่มขู่ด้วยชีวิตเอกมองดูข้อความนั้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปความรักที่เคยมีเริ่มเปลี่ยนเป็นความแค้นและโหยหาความยุติธรรมเขาเริ่มคิดแผนการบางอย่างในใจแผนการที่จะลากหน้าคนที่อยู่หลังม่านนี้ออกมาให้ได้แม้ว่าเขาจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามและสิ่งที่เขากำลังจะทำในพาร์ทต่อไปอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมนี้น่ากลัวขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าหลังจากที่ความจริงเรื่องภาพปลอมและเหยื่อรายอื่นถูกเปิดเผยออกมาความอบอุ่นในหัวใจของเอกก็มาลายหายไปสิ้นเหลือเพียงความเหน็บหนาวที่กัดกินไปถึงกระดูกเขานั่งจ้องข้อความของรินที่ยังคงส่งมาทวงถามเรื่องเงิน100,000 บาทไม่หยุดหย่อนแต่คราวนี้สายตาของเขามันต่างออกไปเขาไม่ได้มองด้วยความรักแต่มองด้วยความสมเพชและโกรธแค้นเอกตัดสินใจติดต่อกลับไปหาชายแปลกหน้าที่เป็นเหยื่อเหมือนเขาทั้ง2 คนเริ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลกันจนพบว่าแอปพลิเคชันนี้ไม่ใช่แค่แอปหาคู่ธรรมดาแต่มันคือนรกจำลองที่ถูกออกแบบมาเพื่อสูบเลือดสูบเนื้อคนขี้เหงาโดยเฉพาะเอกเริ่มเข้าใจกลไกของมันแล้วว่าทำไมเขาถึงถอนเงินไม่ได้และทำไมตัวเลขกำไรถึงพุ่งสูงลิ่วเพื่อล่อให้เขาติดกับวินาทีนั้นความคิดที่จะเอาเงินคืนเริ่มเปลี่ยนเป็นการสวมบทบาทเป็นนักแสดงที่แนบเนียนที่สุดเอกพิมพ์ข้อความกลับไปหารินด้วยท่าทีที่ยังคงเป็นไอซื่อคนเดิมเขาบอกเธอว่ารินครับเอกหาเงินได้แล้วนะเอกไปยืมเงินนอกระบบมาเพื่อรินโดยเฉพาะเลยแต่รินต้องสัญญาอย่างหนึ่งนะว่าถ้าเอกโอนเงินก้อนนี้ไปแล้วรินต้องยอมเปิดกล้องคุยกับเอกสักครั้งเอกอยากเห็นหน้าคนที่เอกรักก่อนที่เอกจะหมดตัวจริงๆจิตวิทยาการยื่นข้อเสนอที่ดูเหมือนคนสิ้นหวังทำให้รินเริ่มตายใจเธอเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะตอบกลับมาว่าได้ค่ะเอกรินยอมแล้วแต่เอกต้องโอนเงินมาก่อนนะแล้วรินจะกดรับสายทันทีในขณะที่เอกกำลังรอผลลัพธ์เขากลับไม่ได้อยู่คนเดียว
ชายแปลกหน้าคนนั้นส่งโปรแกรมเนอร์มือดีที่เคยโดนหลอกเหมือนกันมาช่วยเอก พวกเขาเตรียมติดตั้งโปรแกรมติดตามที่อยู่จากสัญญาณการโทรผ่านแอปพลิเคชัน เอกรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกลองรบที่กำลังจะประจันบาน เขารู้ดีว่าการเล่นกับไฟครั้งนี้เสี่ยงมาก แต่ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ต้องตายไปพร้อมกับความโง่เขลาที่เขาไม่ได้ก่อ เอกกดยืนยันการส่งสลิปโอนเงินปลอมที่ถูกตกแต่งอย่างแนบเนียนไปให้ริน และรอคอยด้วยลมหายใจที่สั่นสะท้อนว่าม่านผืนนี้จะถูกกระชากออกในรูปแบบไหน และใครกันแน่ที่ซ่อนอยู่หลังภาพสาวสวยในโรงพยาบาลคนนั้น ทันทีที่สลิปโอนเงินปลอมถูกส่งออกไป ความเงียบสงัดก็ปกคลุมห้องพักของเอกอีกครั้ง แสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเพื่อนร่วมอุดมการณ์ส่องให้เห็นรหัสโปรแกรมที่วิ่งพล่านเพื่อดักจับสัญญาณพาร์ทที่แล้วเอกได้วางเดิมพันครั้งสุดท้ายไว้ และในที่สุดเสียงแจ้งเตือนการโทรเข้าจากแอปพลิเคชันก็ดังขึ้น เอกสูดลมหายใจเข้าปอดลึกที่สุดก่อนจะกดรับสายด้วยมือที่สั่นเทาแต่สิ่งที่เขาเห็นบนหน้าจอโทรศัพท์กลับไม่ใช่ใบหน้าของหญิงสาวที่เขารักแต่มันคือความมืดมิดและเสียงพัดลมที่ดังกระหึ่มจากปลายสายเสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงหวานๆของรินที่เขาเคยได้ยินแต่มันคือเสียงของชายชะกันที่ดูแหบห้าวและเย็นเยือกมันพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่าไอ้โง่มึงคิดว่ามึงจะหลอกกูได้เหรอสลิปปลอมแบบนี้กูเจอมาเยอะแล้ววินาทีนั้นเอกรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางใจความจริงที่ว่ารินไม่มีตัวตนอยู่จริงถูกตอกย้ำด้วยน้ำเสียงของผู้ชายคนนี้ระบบโปรแกรมที่เพื่อนเขาติดตั้งไว้เริ่มทำงานสัญญาณถูกระบุพิกัดว่าส่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่สีเทาที่กฎหมายเข้าไม่ถึงชายปลายสายขู่ต่อว่ามึงไม่ต้องพยายามหาตัวกูหรอกแต่กูนี่แหละจะหาตัวมึงข้อมูลบัตรประชาชนที่อยู่และรูปถ่ายคนในครอบครัวมึงที่มึงส่งให้กูดูตอนสมัครสมาชิกกูมีมันครบหมดจิตวิทยาการคุกคามเริ่มจากความรักกลายเป็นความหวาดกลัวเอกรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังแก้ผ้าอยู่กลางที่สาธารณะทุกความลับทุกความอ่อนแอที่เขาเคยเล่าให้รินฟังตอนนี้มันกลายเป็นอาวุธที่ฝ่ายตรงข้ามนำมาจ่อที่คอหอยของเขาชายคนนั้นบอกว่าถ้าเขาไม่โอนเงินของจริงมาภายใน1 ชั่วโมงข้อมูลทั้งหมดจะถูกประจานและเขาจะส่งคนไปทวงหนี้ถึงที่บ้านแม่ของเอกความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นมันรุนแรงจนเอกแทบจะอาเจียนออกมาบรรยากาศรอบตัวที่เคยดูเป็นพื้นที่ปลอดภัยกลับกลายเป็นกรงขังที่เขาสร้างขึ้นมาเองเอกนั่งซุดลงกับพื้นมองดูหน้าจอที่มืดสนิทหลังจากสายตัดใบเขาเริ่มตระหนักว่าเขาไม่ได้กำลังสู้กับคนคนเดียวแต่นี่คือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ทำงานกันเป็นระบบโดยใช้ความเหงาของมนุษย์เป็นสินค้าความผิดพลาดครั้งแรกคือการเสียเงินแต่ความผิดพลาดใหญ่กว่าคือการเปิดเผยตัวตนให้ปีศาจร้ายได้รับรู้เอกหันไปมองเพื่อนร่วมงานที่นั่งหน้าเครียดไม่แพ้กันพิกัดที่ได้มามันชัดเจนแต่มันกลับห่างไกลเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึงและตอนนี้เกมมันเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่ใช่แค่คนเสียเงินที่อยากได้คืนแต่เขาคือเป้าหมายที่กำลังถูกตามล่าหลังม่านสีเทาที่กำลังจะกลายเป็นสีเลือดในพาร์ทต่อไปเสียงข่มขู่ที่ดังก้องจากปลายสายในพาร์ทที่แล้วยังคงหมุนวนอยู่ในโสตประสาทของเอกเหมือนพายุร้ายที่ไม่มีวันสงบลงความกลัวที่เคยเป็นเพียงความกังวลเรื่องเงินตอนนี้มันลุกลามกลายเป็นความหวาดระแวงต่อความปลอดภัยของคนที่เขาชักนำภัยร้ายไปหาเอกรีบกดโทรศัพท์หาแม่ที่ต่างจังหวัดด้วยมือที่สั่นจนแทบจะควบคุมไม่ได้ทันทีที่ปลายสายรับด้วยเสียงที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักหัวใจของเขาก็หล่นวูบลงไปที่ตาตุ่มเขาพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่นบอกแม่ว่าช่วงนี้ถ้ามีคนแปลกหน้ามาหาหรือมีพัสดุแปลกๆส่งไปอย่าไปรับเด็ดขาดนะแม่ถามด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เอกทำได้เพียงแค่กลืนก้อนแข็งๆลงคอและวางสายไปเพราะเขาไม่กล้าพอที่จะบอกความจริงว่าลูกชายที่แม่ภูมิใจนักหนากำลังจะนำพาความฉิบหายไปสู่บ้านที่เคยสงบสุขบรรยากาศในห้องพักของเอกตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแสงไฟที่ลอดผ่านผ้าม่านดูเหมือนจะเป็นสายตาของใครบางคนที่คอยจับจ้องเขาอยู่ตลอดเวลาเขาเริ่มเช็คหน้าต่างและประตูห้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าจิตวิทยาของมนุษย์เมื่อถูกบีบคั้นด้วยความกลัวระดับสูงสุดมักจะทำให้อาการประสาทหลอนเริ่มทำงานเขาหวาดระแวงแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าของคนเดินผ่านหน้าห้องทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนจากสื่อสังคมออนไลน์ก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้
มันไม่ใช่ข้อความจากแอปพลิเคชันหาคู่ แต่มันคือภาพถ่ายของแม่เขากำลังนั่งซักผ้าอยู่ที่หน้าบ้าน ภาพนั้นถูกส่งมาจากเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก พร้อมข้อความสั้นๆว่า บ้านสวยดีนะ ถ้าไม่อยากให้หน้าบ้านเปื้อนสีแดง ก็โอนเงินที่เหลือมาซะ เอกซุดตัวลงคุกเข่ากับพื้น ความรู้สึกผิดมันทิ่มแทงหัวใจจนเขาอยากจะหยุดลมหายใจไปเสียตรงนั้น เงินที่เขาอ้างว่าหาได้แล้วในพาร์ทที่แล้ว มันคือคำโกหกที่เขาสร้างขึ้นเพื่อล่อให้พวกมันเปิดตัว แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นฝ่ายถูกต้อนจนมุมอย่างสมบูรณ์ พวกอาชญากรกลุ่มนี้ไม่ได้ต้องการแค่เงิน แต่มันกำลังเล่นสนุกกับการเห็นเหยื่อค่อยๆตายทั้งเป็นจากความกังวลใจ เอกมองดูบัญชีธนาคารที่มีตัวเลขเหลือเพียง0 บาท ความสิ้นหวังทำให้เขามองไปที่ระเบียงห้องที่มืดมิด เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเขาไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงไหม หรือมันจะยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม และในขณะที่เขากำลังก้าวเท้าเข้าหาความตาย ข้อความสุดท้ายจากบุคคลนิรนามที่เคยช่วยเขาก็เด้งขึ้นมา บอกว่าพวกมันกำลังเคลื่อนไหวแล้ว และเขามีเวลาเหลือไม่มากนักที่จะตัดสินใจ หลังจากที่ภาพถ่ายของแม่ถูกส่งมาเป็นเครื่องยืนยันว่าภัยร้ายกำลังประชิดตัว เอกในพาร์ทนี้ไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อที่เสียขวัญอีกต่อไป แต่เขาคือชายที่หลังชนฝาและไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ความกดดันมหาศาลเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นความแค้นที่เย็นเยียบ เขาติดต่อกลับไปหาบุคคลนิรนามคนนั้นอีกครั้ง คนที่บอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อและพยายามช่วยเขามาตลอด โดยหารู้ไม่ว่าในโลกหลังม่านสีเทานี้ใครกันแน่ที่เป็นมิตรแท้ หรือใครกันที่เป็นเพียงผู้ล่าอีกกลุ่มที่รอซ้ำเติม ความเงียบสงัดในห้องพักถูกแทนที่ด้วยเสียงการพิมพ์คีย์บอร์ดที่รัวเร็ว เอกได้รับคำแนะนำว่ามีวิธีเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ คือเขาต้องเข้าไปลบข้อมูลทั้งหมดจากเซิร์ฟเวอร์จำลองของพวกมัน แต่นั่นหมายความว่าเขาต้องใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่ออีกครั้งในเกมที่เดิมพันด้วยชีวิต ในขณะที่เขากำลังเตรียมตัว ความกดดันทางสังคมก็เริ่มรุมเร้าเขา เพื่อนร่วมงานที่ออฟฟิศเริ่มส่งภาพบันทึกหน้าจอที่ข้อมูลส่วนตัวของเอกถูกนำไปประจานในกลุ่มต่างๆว่าเป็นหนี้สินและเป็นคนขี้ช่อ ทุกคนที่เคยรู้จักเขาเริ่มตีตัวออกห่าง สายตาที่เคยมองด้วยความเคารพเปลี่ยนเป็นความรังเกียจและสงสัย นี่คือจิตวิทยาการทำลายชื่อเสียงที่พวกแก๊งต้มตุ๋นใช้เพื่อบีบให้เหยื่อปลิดชีวิตตัวเองหรือยอมสยบทุกอย่าง เอกรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมในมหาสมุทรที่ลึกที่สุด ลมหายใจแต่ละครั้งช่างยากเย็นและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาไม่มีที่ยืนในสังคมเหลืออยู่อีกต่อไปแล้ว รินหรือใครก็ตามที่สวมรอยเป็นเธอส่งข้อความสุดท้ายมาหาเขา เสียงหวานๆที่เขาเคยหลงไหลตอนนี้กลับฟังดูเหมือนเสียงกระซิบของปีศาจ เธอบอกว่ารินผิดหวังในตัวเอกจริงๆค่ะที่ทำให้เรื่องมันบานปลายขนาดนี้ ถ้าเอกยอมจ่ายเงินก้อนนั้นตั้งแต่แรกเรื่องนี้คงจบไปอย่างมีความสุขแล้วแท้ๆคำพูดที่ดูเหมือนจะปัดความรับผิดชอบและโยนความผิดให้เหยื่อครั้งสุดท้ายนี้เองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เอกยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่แตกสลายจนถึงจุดที่ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว เอกเริ่มเดินตามแผนการที่ได้รับจากคนแปลกหน้าเขาต้องออกไปพบใครบางคนในซอยเปลี่ยวใกล้ที่พักตามนัดหมายโดยอ้างว่าจะเอาเงินสดไปมอบให้เพื่อแลกกับการลบข้อมูลครอบครัวเขารู้ดีว่านี่อาจจะเป็นการเดินเข้าหาความตายแต่มันคือโอกาสเดียวที่เขาจะปกป้องแม่ของเขาได้บรรยากาศของกรุงเทพยามค่ำคืนดูแปลกตาไปถนนที่เคยคุ้นเคยกลับดูเหมือนเขาวงกฏที่ไม่มีทางออกแสงไฟนีออนสั่นระริกเหมือนจะดับลงทุกเมื่อเอกเดินกุมกระเป๋าที่บรรจุเพียงกระดาษเปล่าไว้แน่นหัวใจของเขาเต้นช้าลงแต่หนักแน่นขึ้นและในขณะที่เขากำลังจะก้าวเข้าสู่มุมมืดที่เหล่านักล่ารออยู่เขาก็ได้รับข้อความสุดท้ายจากรินว่าลาก่อนนะคะเอกขอบคุณสำหรับทุกอย่างและนั่นคือคำทิ้งท้ายที่ทำให้เขารู้ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านผืนสุดท้ายกำลังจะถูกเปิดออกในตอนจบที่ไม่ใครคาดคิดท่ามกลางความมืดมิดของตรอกที่อับชื้นและเงียบสงัดในคืนนั้นเอกยืนอยู่เพียงลำพังพร้อมกับหัวใจที่เต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอกความเหน็บหนาวของลมกลางดึกไม่ได้ทำให้เขาสั่นเท่ากับความจริงที่เขากำลังเผชิญเมื่อร่างของชายคนหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืด
แสงไฟสลัวจากหน้าปากซอยส่องให้เห็นใบหน้าที่เย็นชาและว่างเปล่าไร้ซึ่งวี่แววของความอ่อนโยนเหมือนในรูปภาพที่เขาเคยหลงไหลวินาทีนั้นเองที่ม่านผืนสุดท้ายถูกกระชากออกอย่างแรงที่สุดความจริงที่ว่ารินไม่เคยมีอยู่บนโลกใบนี้ถูกตอกย้ำด้วยรอยยิ้มแสยะของชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ของการจับกุมขบวนการข้ามชาติครั้งใหญ่แต่มีเพียงการยอมรับความจริงที่แสนเจ็บปวดเอกตระหนักได้ว่าเงินหลายล้านบาทที่เขาสูญเสียไปและชื่อเสียงที่ถูกทำลายลงจนป่นปี้มันคือผลลัพธ์ของความประมาทที่เกิดจากความเหงาที่ไร้ที่พึ่งทางใจจิตวิทยาของมนุษย์เรานั้นช่างเปราะบางเมื่อเราโหยหาความหมายของชีวิตจากคนอื่นจนลืมที่จะรักตัวเองเราจะกลายเป็นเหยื่อที่พร้อมจะกระโดดลงไปในกับดักที่สวยงามที่สุดและรินก็คือภาพสะท้อนของกิเลสและความต้องการที่เอกสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองเช่นกันแม้ว่าพวกมันจะหลบหนีไปได้ในความมืดพร้อมกับเงินก้อนสุดท้ายที่เขาเตรียมไว้เป็นเหยื่อล่อแต่เอกกลับไม่ได้รู้สึกพ่ายแพ้เหมือนที่เคยเป็นเขาสามารถเก็บกู้ข้อมูลสำคัญส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้ในจังหวะสุดท้ายซึ่งอาจช่วยให้เหยื่อร้ายอื่นไม่ต้องมาเจอชะตากรรมแบบเดียวกับเขาทางรอดของเอกไม่ได้หมายถึงการได้เงินคืนแต่มันคือการรอดพ้นจากพันธนาการแห่งการหลอกลวงที่เขาเป็นคนล่ามโซ่ตัวเองไว้เอกโทรศัพท์หาแม่เพื่อสารภาพความจริงทั้งหมดแม้จะเต็มไปด้วยน้ำตาและความอับอายแต่น้ำเสียงที่ปลอบโยนของแม่คือบ้านที่แท้จริงที่เขาเคยมองข้ามไปเพื่อไปไขว่คว้าวิมานในอากาศนี่คือบทสรุปที่สะท้อนถึงกรรมอย่างชัดเจนที่สุดกรรมของเอกไม่ใช่การสูญเสียทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการต้องใช้ชีวิตอยู่กับรอยแผลที่ตอกย้ำถึงความเขลาของตนเองไปตลอดกาลส่วนกรรมของเหล่าอาชญากรหลังม่านสีเทาคือการที่พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงในโลกมืดไม่สามารถมีตัวตนที่แท้จริงได้และต้องหากินบนคราบน้ำตาของผู้คนซึ่งไม่มีวันทำให้พวกเขารู้จักกับความสุขที่แท้จริงได้เลยสักครั้งเงินที่พวกเขาปล้นไปอาจจะซื้อความสะดวกสบายได้แต่ไม่อาจซื้อความสงบสุขในหัวใจได้แม้แต่น้อยเอกเริ่มต้นชีวิตใหม่จากการทำงานหนักเพื่อใช้หนี้ที่เขาก่อขึ้นห้องเช่าที่เคยอ้างหวางกลับมามีความหมายอีกครั้งเมื่อเขาเลือกที่จะอยู่กับความจริงมากกว่าความฝันที่คนอื่นปั้นแต่งให้เขาเลือกเปิดแอปพลิเคชันหาคู่และเลือกที่จะเปิดใจคุยกับผู้คนจริงๆที่อยู่รอบข้างเรื่องราวของเขากลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ควรเริ่มต้นด้วยผลประโยชน์และความหวังที่ดูดีเกินจริงมักจะเป็นเพียงหลุมพรางที่รอให้เราก้าวพลาดลงไปเท่านั้นสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเดินทางของเอกผ่านม่านสีเทาผืนนี้หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์เพราะในโลกที่ทุกคนพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบความเป็นมนุษย์ที่เรียบง่ายและซื่อสัตย์กลับกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดจงระวังความอ่อนแอในใจคุณให้ดีเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ